ลิปนี้มาชวนปลูกเชะพลูในกระถางกันนะคะปลูกง่ายแล้วก็โตเร็วใช้ระยะเวลาสั้นด้วยค่ะเหมาะสำหรับคนพื้นที่น้อยเรามาดูวิธีการปลูกในคลิปนี้กันนะคะเชะพลูจัดเป็นพืชสมุนไพรพื้นบ้านที่อยู่คู่ครัวไทยมาอย่างยาวนานเลยค่ะเพราะใบเชะพลูเป็นผักที่มีคุณสมบัติเป็นทั้งอาหารและก็เป็นยาด้วยค่ะตามปกติเชะพลูเนี่ยจะเจริญเติบโตได้ดีตรงบริเวณที่ร่มรำไรแล้วก็มีความชื้นมากๆแล้วลำต้นเนี่ยก็จะแผ่เป็นวงกว้างไปตามพื้นดินแล้วก็จะเกิดรากตามข้อได้ง่ายมากค่ะแต่สำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยเราสามารถปลูกเชะพลูในกระถางด้วยวิธีการปักชำกิ่งซึ่งทำได้ง่ายมากและก็ใช้ระยะเวลาสั้นด้วยค่ะเรามาเตรียมกิ่งเชะพลูกันก่อนนะคะเราจะตัดกิ่งเชะพลูให้มีความยาวประมาณ 5-6 นิ้วค่ะเราจะนำกิ่งเชะพลูมาชำให้เกิดรากก่อนค่ะเอาน้ำใส่แก้วกาแฟประมาณ1/4ของแก้วค่ะเสร็จแล้วก็ใส่น้ำยาเร่งรากลงไปประมาณครึ่งช้อนชาวิธีการทำน้ำยาเร่งรากให้ดูในคลิปในช่องของเราได้เลยค่ะนำกิ่งเชะพลูมาแช่ในน้ำยาเร่งรากที่เราได้เตรียมไว้แช่โคนกิ่งให้ท่วมประมาณ 2-3 ข้อนะคะเสร็จแล้วเราก็นำไปวางไว้ในที่ร่มเพื่อให้กิ่งเนี่ยเกิดรากประมาณ 7-10 วันค่ะหลังจากที่แช่กิ่งไว้ครบ7 วันแล้วกิ่งเชะพลูก็มีรากเกิดขึ้นจำนวนมากเลยค่ะพร้อมที่เราเนี่ยจะนำไปปลูกได้แล้วต่อไปเรามาเตรียมดินปลูกกันนะคะเราจะใช้ดินใบกัมปูหมักผสมกับปุ๋ยคอกหมักอัตราส่วน 3:1 ค่ะผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะใช้กาบมะพร้าวสับรองก้นกระถางก่อนนะคะกระถางปลูกเราจะใช้กระถางขนาด12 นิ้วค่ะต่อไปก็ตักดินผสมใส่ลงไปจนเต็มขอบกระถางค่ะเสร็จแล้วก็เกลี่ยหน้าดินให้เรียบด้วยค่ะใช้มือเจาะทำหลุมเตรียมไว้นะคะหลังจากนั้นเราก็วางกิ่งเชะพลูที่เกิดรากแล้วลงในหลุมเสร็จแล้วก็กลบดินตรงโคนต้นเบาๆค่ะการวางกิ่งควรวางเอียงๆนะคะเพื่อให้กิ่งเนี่ยตั้งตัวได้เร็วขึ้นใน1 กระถางเนี่ยเราจะปลูกประมาณ 5-6 กิ่งค่ะปลูกครบทุกกิ่งแล้วนะคะหลังจากนั้นเราก็จะใช้กาบมะพร้าวสับเนี่ยกลบหน้าดินเพื่อช่วยเก็บความชุ่มชื้นค่ะกลบหน้าดินเสร็จแล้วนะคะเราก็ใช้น้ำส้มควันไม้ผสมน้ำรดให้ชุ่ม
น้ำส้มควันไม้นี่นะคะจะช่วยป้องกันเชื้อราและช่วยเร่งให้รากงอกมากขึ้นด้วยค่ะหลังจากนั้นก็นำกระถางชะพลูไปวางไว้ที่ร่มที่ไม่โดนแดดจัดค่ะเรามาดูวิธีการดูแลรักษากันนะคะหลังจากปลูกแล้ว 5-7 วันให้ใช้ฮอร์โมนนมสดผสมกับน้ำพ่น3 วันครั้งค่ะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผสมน้ำรดในตอนเช้า 5 วันครั้งค่ะใช้ EM ผสมน้ำรดในตอนเย็น 5 วันครั้งค่ะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับ EM เนี่ยเราจะลดสลับกันทุก 5 วันค่ะเราจะใช้เวลาปลูกชะพลูประมาณ1 เดือนค่ะชะพลูที่เราปลูกในกระถางเนี่ยก็จะแตกใบใหญ่ให้พุ่มสวยทำให้เราเนี่ยสามารถตัดไปทำอาหารได้แล้วค่ะเราควรจะตัดใบออกเรื่อยๆนะคะถ้าปล่อยไว้ต้นจะโทรมและทำให้ใบแก่ค่ะเราก็นำใบไปทำอาหารส่วนกิ่งชะพลูเราก็สามารถนำไปปลูกต่อได้อีกค่ะโดยทั่วไปจะนิยมนำใบชะพลูไปประกอบอาหารพวกแกงคั่วเมี่ยงคำแล้วก็ข้าวยำค่ะใบชะพลูจะมีสรรพคุณในการช่วยบำรุงสายตาช่วยขับเสมหะลดอาการอักเสบป้องกันโรคกระดูกพรุนช่วยลดอาการแน่นท้องลดอาการท้องผูกได้ด้วยค่ะเป็นยังไงบ้างคะการปลูกชะพลูในกระถางทำได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะคลิปต่อไปอยากให้ปู่ย่าปลูกอะไรช่วยกันคอมเมนต์มานะคะปลูกผักกินเองสุขภาพดีกันทั้งครอบครัวค่ะขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยค่ะ